มันเริ่มนับกันแล้วนั่นนะนี่นะมันอยู่นะมันอยู่นี่เดี๋ยวเราก็จะแอบหนีเราก็จะหนีมันนะเฮ้ยพวกมึงใครโดนป้องคนแรกนะคะจะได้ทาแป้งถ้าใครแพ้อะคะทุกคนจะโดนทาแป้งแบบเติมระบบน้ำด้วยกันหน่อยเอาละหน่อยออกทั้งหมดเลยนะให้ผมให้เวลา1 นาทีผมไปเลยดีกว่าอย่าขี้เกียจรอไก่มาดูทางนี้แต่เป็นไรมีที่นั่งอยู่นี่เดี๋ยวเวลาอีก1 นาทีตามไอ้เจ็ดไปจ้ะไอ้เจ็ดลงเลยเจ็ดไปไหมเอากล้องหลังอะไม่หันกล้องหลังอะมันหันไม่ได้เฮ้ยมีคนไปแล้วโอเคครับผม ก็ไม่รู้ยังไงเขาอยู่ไหนเต้นระบบนะเต้นระบบนะครับระบบนะเต้นระบบเต้นระบบเต้นระบบ ใส่มือแล้วโผล่เลย ไม่ต้องกลัวมีน้ำล้าง มีน้ำล้างเต้นระบบเต้นระบบ อย่าเข้าหูมันนะ